มีคนที่เฝ้าคอยเมื่อลอยในความผิดหวังผิดพลั้งเพราะทำพลาดไปเขานึกถึงวันเก่าๆก็เลยเธอเคยมีเธอที่เขาเฝ้ารอแต่แล้วเธอก็จากไปอยากกลับคืนวันให้เป็นดังเก่าอยากกลับคืนวันให้เป็นของเรารู้ไหมว่าเวลาที่ฝนมารู้ไหมว่าเวลาที่ฟ้ามันร้องมันมองมันตรองหัวใจพอนึกถึงวันเก่าๆก็เลยท้อเคยมีเธอที่ฉันเฝ้ารอสุดท้ายเธอก็จากไปอยากกลับคืนวันให้เป็นดังเก่าอยากกลับคืนวันให้เป็นของเราฉันคิดถึงเธอมันคิดถึงไม่รู้ว่าจะทำเช่นไรก็ฉันคิดถึงเธอมันคิดถึงแล้วเธอจะรู้บ้างไหมก็ฉันคิดถึงเธอมันคิดถึงไม่รู้ว่าจะทำเช่นไรก็ฉันคิดถึงเธอมันคิดถึงแล้วเธอจะรู้จะทำไงกับความผิดพลั้งและพลั้งในใจฉันมีแต่เธอจะกลับคืนวันให้เป็นดังเก่าอยากกลับคืนวันให้เป็นของเราก็ฉันคิดถึงเธอมันคิดถึงไม่รู้ว่าจะทำเช่นไรก็ฉันคิดถึงเธอมันคิดถึงแล้วเธอจะรู้บ้างไหมมันคิดถึงไม่รู้ว่าจะทำเช่นไรก็ฉันคิดถึงเธอมันคิดถึงแล้วเธอจะรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมแต่เธอจะรู้บ้างไหมคิดถึงนะครับของ City Fool นะครับผมเพลงนี้ปกติจะเล่นอยู่ในคีย์ของคีย์ E-back นะครับเราจะใช้คาโปทาบที่ช่องที่3นะครับจะได้เสียงตามคีย์ต้นฉบับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกลุ่มของคอร์ด C major นะครับเล่นง่ายๆนะครับผมคอร์ด C major นะครับ
ก็เดี๋ยวจะแนะนำการเกาก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะครับจับคอร์ด C เลยนะครับผมแล้วก็ดีดที่เส้น5ก่อนนะครับเส้น5ตามด้วยเส้น3แล้วก็เส้นที่2นะครับอันนี้ก้อยลงที่เส้นที่2ช่อง3นะครับแล้วก็ดีดเส้น3แล้วก็เอานิ้วก้อยขึ้นดีดเส้น2นะครับC major 7นะครับตรงนี้จับแบบนี้ก็ได้นะครับผมจับคอร์ด C ปกติแต่ว่าใช้นิ้วกลางนะครับมากดลงเส้นที่5ช่องที่2นะครับปล่อยนิ้วนางขึ้นนะครับผมแล้วก็ดีดที่เส้น5เหมือนเดิมนะครับ C major 7แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3เหมือนเดิมครับแล้วก็นิ้วก้อยลงที่ช่อง3เส้น2เหมือนเดิมนะครับดีเส้น3กับเส้น2นะครับผมแล้วก็ลงที่คอร์ดA minor นะครับผมพอจับคอร์ด A minor เนี่ยให้ใช้นิ้วกลางกดลงที่เส้นที่4นะครับนิ้วชี้ยังอยู่ที่เส้น2เหมือนเดิมนะครับปล่อยนิ้วนางขึ้นนะครับผมว่าตอนเล่นในคอร์ดเนี่ยให้ใช้นิ้วชี้ขึ้นนะครับผมนิ้วชี้ขึ้นแล้วก็ดีดเส้นที่3แล้วก็ดีดชี้ลงเล่นต่อกันนะครับแล้วก็คอร์ด G เนี่ยให้เราจับคอร์ด A minor แต่ว่าใช้นิ้วกลางใช้นิ้วนางกดลงสายเบสของคอร์ด G เลยนะครับผมโดยที่นิ้วชี้ยังอยู่ที่เส้นที่2ของ A minor อยู่นะครับแล้วก็เส้นดีดเส้นสายเบสของคอร์ด G แล้วก็ดีดเส้นที่3แล้วก็ดีดด้วยตามด้วยเส้น2เหมือนเดิมครับแล้วก็ดีดเส้น3เอานิ้วชี้ลงเส้นที่2นะครับดีดเส้นที่2ชี้ลงนะครับผมสำหรับคอร์ด G นะครับ4 3 2 2ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การตีคอร์ดในเพลงนี้นะครับส่วนมากจะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับให้ตีจังหวะนี้เลยนะครับผมลงลงลงขึ้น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 ลงเป็น4ห้องนะครับให้ตีลงลงขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นลงเพลงนี้จะมี4ห้องก็นิดนึงนะครับส่วนมากจะเป็นจังหวะครึ่งห้องแล้วก็เต็มห้องจะมีนิดเดียวนะครับ4ห้องก็คือเต็มห้องนะครับก็ลองฝึกกันดูนะครับผมเล่นง่ายๆนะกันนะครับ
สำหรับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ